สวัสดีครับปอนณราวิทย์นะครับผมอายุ24ปีครับถ้าเกิดถามว่ายังอะไรก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเลือกยังอะไรดี20ยังจอยอายุน้อยจอยจริงเปล่าโอเคครับปอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังคิดไม่ออกใช่ครับได้เผื่อเดี๋ยวเราคุยไปเผื่อท้ายรายการเผื่อคิดออกได้เลยครับได้เลยได้ครับก็รายการ20ยังจอยขอต้อนรับปอนเนาะได้ครับเรียกว่าช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจอมีมของปอนเต็มไปหมดพี่ก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมเห็นฮะคืออย่างแรกที่อยากถามคือเมื่อคืนปอนยังดื้อกับหมอนใบนั้นที่หลับฝันยำหนุนไหมฮะก็เน้นหลับไปเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ทำงานเยอะไม่ค่อยได้ฝันยำหนุนเท่าไหร่ช่วงนี้โอเคแต่ว่าเห็นเยอะจริงๆเนาะตอนนี้ในทั้งใน X หรือว่าใน TikTok เองครับผมเรียกว่าทุกประโยคที่ปอนพูดที่คุณทีพูดเนี่ยเป็นมีหมดเลยเป็นไว้แล้วครับก็ดีใจมากๆนะก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆทุกคนแล้วก็คนแบบชาวบ้านทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ชอบประโยคของคุณทีแล้วกันครับได้เดี๋ยวคงได้แบบเจาะเรื่องตัวละครนี้ได้เลยครับเดี๋ยวค่อยๆไล่พฤติกรรมกันไปเช้าวันใหม่ก็ยังแบบมีความเกรงอยู่นิดนึงอยากเริ่มอย่างนี้ปอนก็คือก่อนจะมาคุยเนี่ยก็พยายามไปทำการบ้านหาว่าปอนเคยไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นแบบว่าปอนไปออกรายการแบบดีฟทอล์กสัมภาษณ์ยาวๆแบบนี้เลยใช่พี่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดคือเห็นมีแฟนๆหรือคนทั่วไปเขาก็อยากจะเห็นผมแบบมาถ่ายรายการที่เป็นฟีลแบบดีฟทอล์กอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นในเรื่องของคิวงานต่างๆอะไรเลยทำให้ยังไม่ได้มีโอกาสใช่แต่ก็ต้องขอบคุณทาง20ยังจอยมากที่ดีมากชวนผมมาครับแล้วถ้าโอเคอาจจะไม่ได้แวะไปรายการต่างๆมากนักแต่ว่าอยากรู้ว่าปอนเองปกติแบบว่าคุยกับตัวเองบ่อยไหมอยู่กับตัวเองพูดคุยสอบถามตัวเองอย่างเงี้ยมีบ้างไหมฮะจริงๆแล้วผมจะแบบไม่ค่อยสอบถามตัวเองแบบเน้นถามตัวเองแต่เราจะมานั่งมองว่าแบบรีแคปมากกว่าว่าในชีวิตที่ผ่านมาเรามีอะไรที่เราผิดพลาดหรือว่าควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนไหมอะไรแบบนี้มากกว่าครับเพราะเรารู้สึกว่าสมมติเวลาที่เรากลับไปถามตัวเองเนี่ยหรือกลับไปบอกตัวเองมันเหมือนกับบางทีเรายังหาคำตอบไม่ได้และมันการที่แบบกลับไปถามมันเป็นเหมือนการแบบไปวกวนอยู่กับสิ่งที่มันแบบผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดมาเรากลับไปถามตัวเองวันนั้นคือสุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่สำหรับผมนะครับคือเหมือนเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วครับสมมุติถ้าเราย้อนไปถามว่าทำไมตอนนั้นเราพลาดแบบนั้นมันตอกย้ำตัวเองแล้วมันกลับไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วใช่ครับใช่ต่อให้เป็นเรื่องความภาคภูมิใจหรือความดีใจเราก็ไม่ได้กลับไปถามตัวเองแต่เราแค่ให้มาเป็นแบบหนึ่งในช่วงเวลาดีในชีวิตมากกว่าครับก็คือไม่ได้ถามว่ามันผิดตรงไหนหรือมันดียังไงแต่หมายถึงว่าเก็บเกี่ยวมันเป็นประสบการณ์เพื่อไปข้างหน้ามากกว่าใช่ครับพี่ใช่ครับงั้นถามอย่างนี้ปอนก็คือตอนเนี้ยปอน24เนาะครับ4ปีเนี่ยที่ใช้ชีวิตวัย20มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างใน4ปีนี้ผมบอกเลยนะว่าวัยเลข2อ่ะเคยมีคนเตือนไว้ตอนก่อนที่ผมจะ20ว่ามันจะผ่านไปเร็วมากๆผมจำได้ผมเข้าวงการบันเทิงอ่ะตั้งแต่ก่อน20ด้วยซ้ำ19แล้วมันแป๊บเดียวมากๆเลยผมจะ25แล้วเลยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปค่อนข้างเร็วมากๆเลยครับผมสำหรับผมทำไมถ้าสมมติลองถามทำไมมันถึงผ่านไปเร็วอ่ะปอนผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงของวัยทำงานและเรามีแบบมีกำลังในการทำงานมากกว่าสมมติในผมรู้สึกนะว่าในวัยช่วงมัธยมที่เรายังอยู่ในช่วงแบบเลขหนึ่งอยู่อ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ช้าเพราะว่าเราต้องตื่นมาทำรูทีนเดิมๆซ้ำๆที่แน่นอนอยู่แล้วว่าคนทั่วไปอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นมีความซ้ำซากจำเจแบบทุกวันจันทร์เราก็ต้องเรียนวิชาแบบเดิมทำแบบเดิมรูทีนแบบเดิมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนผ่านไปช้าใช่ครับใช่แต่พอวันที่เราก้าวสู่รั้วมหาลัยแล้วก็การทำงานแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาทำให้เราเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันและไม่ได้ไปโฟกัสว่าทำไมเวลาถึงผ่านไปนานจังเลยอะไรเงี้ยมากกว่าเหมือนปีนี้นะรู้ตัวอีกทีเนี่ยใกล้จะหมดปีแล้วใช่ครับใช่ผมจำได้เลยว่าช่วงสิ้นปีที่แล้วนี่ยังอยู่งานเขาดาวที่พารากอนอยู่เลยแป๊บเดียวเนี่ยธันวาแล้วเร็วมากจริงแล้วการที่มันเร็วอย่างเงี้ยสำหรับปอนมันดีหรือมันไม่ดียังไงบ้างผมว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะในมุมมองของผมนะในข้อเสียคือผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปบางสิ่งบางอย่างผมยังไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากมีเวลาในการทำมากกว่านี้อยากมีเวลาในการปั้นมันมากกว่านี้แต่ในเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ค่อยอยากจะไปอยู่กับมันนานๆนะความรู้สึกแย่ๆหรือสิ่งที่มันเหนื่อยมากๆอ่ะมันผ่านไปเร็วครับเนาะ
พอเห็นภาพใช่ข้อดีคือผ่านไปเร็วไม่จมอยู่กับอะไรนานแต่ข้อเสียคือบางทีเราทำสิ่งที่เราอยากทำไม่ครบจริงพี่ใช่ครับใช่เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะผมเคยคิดนะมันมี24 ชั่วโมงนะเคยคุยกับเพื่อนว่ามันเพิ่มอีกสักมาเป็น36 ชั่วโมงไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละใช่ครับใช่แต่ทีนี้แล้วนอกจากเรื่องว่าก่อน20เวลาอาจจะช้ากว่านี้พอขึ้น20ปุ๊บเวลาผ่านไปเร็วมากมีเรื่องอื่นๆอีกไหมปอนที่มันเปลี่ยนไปหลังแบบว่าตบเท้าเขาเลข20เรื่องการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยแหละเพราะว่าก็คือสิ่งที่แบบคนพบในวัยนี้เนาะใช่เพราะว่าผมเริ่มเข้าวงการตอน19ก็จริงแต่ผมเริ่มทำงานที่แบบออกไปในที่แบบคนรู้จักเยอะๆตอน20ใช่คือต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงเวลาตอนที่ผมแบบอยู่มัธยมหรือเด็กผมเป็นคนขี้อายมากพี่ผมเป็นคนไม่ชอบการที่แบบอยู่หน้าเสาธงพรีเซนต์งานหน้าห้องคือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมมากเลยสมมุติถ้าเกิดแบบคุณครูที่โรงเรียนแบบบอกว่าอาทิตย์หน้ามีพรีเซนต์นะถ้างานกลุ่มยังโอเคยังตื่นเต้นแต่ว่าถ้าเป็นงานเดี่ยวเราจะรู้สึกแบบไม่ชอบอะเราไม่ชอบการที่ไปอยู่ตรงหน้าเวทีแล้วมีคนมองเราเยอะๆหรือมีคนจัดเราขนาดนั้นคืองานกลุ่มยังมีเพื่อนใช่ครับคือถ้าแบบสมมติเรานึกย้อนกลับไปตอนนั้นปอนกลัวอะไรอะทำไมเราถึงแบบขาสั่นทำไมแบบเครียดขนาดนั้นเวลาต้องแบบไปพรีเซนต์งานอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนเป็นหมดนะเพราะผมก็เคยถามเพื่อนเหมือนกันที่แบบในวันนั้นว่าแบบพอเอางี้แหละพอมาเป็นนักแสดงแล้วก็เคยมาคุยกับเพื่อนก็มีแซวมีทักบ้างว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนมึงดูเป็นคนขี้อายมากเลยอ่ะทำไมอยู่ดีๆมึงถึงทำได้วะผมรู้สึกว่ามนุษย์พวกเราอ่ะมนุษย์อย่างเราอ่ะไม่ได้กลัวการที่ไปพูดหน้าเสาธงหรือพูดหน้าชั้นเรียนแต่กลัวความคิดของคนอื่นมากกว่าใช่มันก็จะมีความแบบกลัวว่าเขาจะชอบเราไหมเขาจะมองว่าเราดูแบบดูวานาบีดูตั้งใจแบบอยากเอาหน้าเอาตาไหมอะไรแบบนี้มากกว่าหรือถ้าพรีเซนต์งานหน้าห้องก็เราก็อาจจะกลัวถ้าพูดตรงนี้เพื่อนไม่ชอบพูดผิดอะไรอย่างงี้เนาะพูดเหมือนอวดเก่งหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่ามันคือแค่แบบแค่ความคิดของเราอะคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆไหมเนาะเราเขาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้เพราะว่าอย่างสมมติอะเวลาที่เพื่อนเราไปพรีเซนต์งานเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพื่อนมันก็ตื่นเต้นเราก็ยังให้กำลังใจมันก่อนออกไปพูดเลยแต่ว่าทำไมถึงยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเราแค่กลัวไปเองมากกว่าเข้าใจมากเลยแต่ว่าในทางเดียวในทำนองเดียวกันเนาะถ้าสมมติพรีเซนต์หน้าห้องเหมือนเดิมแต่ไม่มีเพื่อนสักคนฟังหรือมีเพื่อนน้อยความตื่นเต้นก็ลดลงเลยครับถ้ามีแค่ครูคนเดียวมีครูคนเดียวที่แบบมานั่งดูเราพรีเซนต์ให้ครูฟังเนี่ยเราจะเฉยๆมากๆใช่แต่ทีเนี้ยโอเคตอนเด็กๆปอนเป็นแบบนั้นแต่พอมาถึงจุดเนี้ยพอ20ปุ๊บเป็นบุคคลสาธารณะที่คนที่มองเราเยอะกว่าตอนที่เราอยู่หน้าเสาธงอีกอ่ะใช่แล้วทำยังไงอ่ะผมบอกเลยนะว่าวันแรกที่ผมก้าวมาในวงการบันเทิงเข้า JMTV เนี่ยแหละที่แรกก็ทำอะไรไม่เป็นเลยพี่แค่กล้องอ่ะคือสมมติเราเข้ามาจากรายการประกวดอะไรเงี้ยของทาง JMTV เนี่ยแหละแล้วมันจะมีช่วงเวลาที่แบบรีแคปสัมภาษณ์ตอนจบมันก็มีคนเยอะนะ 3-4 คนนั่งอยู่เรียงกันเนี่ยแหละกล้องมันจะจับทีละคนส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นคนสุดท้ายพอแบบมันเริ่มจับมาทีละคนแล้วพอจะถึงเราตื่นเต้นรู้สึกแบบจะต้องพูดว่าอะไรวะไม่รู้เลยว่าจะต้องแบบพูดยังไงทำยังไงเพราะว่าชีวิตนี้เราไม่เคยแต่ผมรู้สึกว่ามันคือประสบการณ์แล้วก็รุ่นพี่ที่คอยช่วยคอยแนะนำมากกว่าเหมือนกับว่าพอเราอยู่ไปเรื่อยๆมันได้แบบสะสมประสบการณ์แล้วก็เข้าใจในเนเจอร์การทำงานว่าไม่ใช่ทุกคนจะมาจัดเราหรือสนใจในสิ่งที่เราพูดขนาดนั้นครับแปลว่าวันนี้ถ้าต้องอยู่หน้ากล้องหรือว่าออกอีเวนต์ขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยยังตื่นเต้นไหมยังตื่นเต้นพี่แต่ว่าน้อยลงไหมมันจะเป็นการตื่นเต้นที่จัดการได้เมื่อก่อนผมพูดพรีเซนต์งานหน้าห้อง30 คนปากสั่นนะพูดแบบแบบมันพูดไม่ออกเพราะว่าเราตื่นเต้นมากอะไรแบบนี้แต่ว่าพอแบบเราทำงานตรงเนี้ยมันตื่นเต้นมากนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนมีการโฟลว์บางอย่างเราจะตื่นเต้นก่อนเราจะทำแต่พอเราขึ้นไปแล้วอ่ะบรรยากาศเราเหมือนเราต้องเทคบรรยากาศว่าอย่างไปเจอแฟนคลับเขาไม่ได้มาเพื่อมาจัดเราว่าเราเป็นคนแบบทำอะไรแย่ยังไงแต่เขามาไม่ได้มาจับผิดเราหรอกใช่เขามาเพื่อมาเอาความสุขจากเราอะไรแบบนี้ผมคิดแบบนี้ตลอดมาเลยทำให้ผมแบบอยู่บนเวทีแล้วผมดีขึ้นเรื่อยๆเพราะมันอยู่ไปเรื่อยมันจะดีขึ้นจนหายแต่เวลาก่อนขึ้นอ่ะจะตื่นเต้นมันจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่เข้าใจมากเลยใช่แต่ชอบคำที่ปอนพูดมาคือมันยังตื่นเต้นแหละแต่มันเป็นความตื่นเต้นที่จัดการได้ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะแย่ละเหมือนกันมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเบื่อแล้วอ่ะใช่ผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าหน้าที่ที่เราต้องทำมันต้องมีภาวะการตื่นเต้นตลอดเวลาพ
เพราะว่าวันไหนถ้าเราหมดการตื่นเต้นหมดความตื่นเต้นอ่ะเราจะหมดความสนใจในสิ่งนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นฟังถึงตรงนี้ทางที่ดีคือควรรักษาความตื่นเต้นนั้นไว้ใช่ครับใช่แต่ว่าอย่าให้มันมากเกินจนจัดการไม่ได้เพราะว่าถ้าจัดการไม่ได้เราจะเริ่มแบบดูเป็นคนแบบกระโตกกระตากดูแบบดูแพนิคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแสดงว่าถ้ามองย้อนกลับไปจนมาถึงวันเนี้ยจากเด็กคนนั้นที่ตื่นเต้นมากตอนพรีเซนต์หน้าห้องจนมาเป็นปอวันนี้มันผ่านหลายขั้นตอนมันก้าวมาไกลเหมือนกันเนาะก้าวมาไกลมากพี่ผมในวันนั้นผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะไม่เป็นแบบนี้ดูเป็นอะไรที่ไกลตัวมากอ่ะผมเคยเห็นแหละเวลาดาราไปออกงานดูตามข่าวกับคุณแม่อะไรเงี้ยดูที่บ้านเลยก็รู้สึกว่าดูเขาดูเก่งเนาะแม่ก็เคยพูดกับผมเลยว่าโอ้ยแกแบบดูเป็นคนขี้อายดูสิเขาแบบเขาดูคล่องเขาดูเซียนมานี่ก็เห็นด้วยนะมั่นใจนะใช่ดูมั่นใจแต่พอแบบเราก็เข้าใจแล้วว่าเพราะอะไรถึงแบบมาถึงมีความมั่นใจขึ้นได้ผมเคยถามพวกพี่ๆรุ่นใหญ่ๆเหมือนกันที่เราเคยเห็นในจอทีวีอะไรเงี้ยถามว่าตื่นเต้นไหมเขาบอกเขาตื่นเต้นทุกงานเลยก็เหมือนกับเราแต่ว่าเขาบอกว่าแค่ประสบการณ์มันทำให้เขาจัดการตัวเองได้แล้วก็สามารถทำต่อได้อะไรแบบนี้มากกว่าครับซึ่งพอได้รู้สิ่งนั้นก็ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้เจอปัญหานี้คนเดียวใช่ครับใช่แล้วนอกจากเรื่องโอเคเรื่องมั่นใจมากขึ้นตื่นเต้นน้อยลงเนี่ยการที่กล้ามาเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยทำให้แบบปอนได้เรียนรู้อะไรบ้างผมว่ามันเป็นในเรื่องของการวางตัวในการใช้ชีวิตมากกว่าความระมัดระวังทุกๆอย่างหรือว่าการไม่หยุดพัฒนาตัวเองละกันบุคคลสาธารณะหมายถึงดารานักแสดงนักร้องอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราต้องมันก็เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งคือผมรู้สึกว่าทุกอาชีพอะมันจะมีความยากของมันหมดแต่วงการบันเทิงอะคนจะชอบคิดว่ามันง่ายแค่แบบอาจจะดูดีนิดนึงมีเสน่ห์ในด้านนี้ก็สามารถเข้าได้แล้วค่าตอบแทนสูงแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คนอื่นเขาคิดกันเหมือนกันนะเพราะว่าคู่แข่งเยอะ1ละคู่แข่งเยอะมาก2เลยก็คือดาวรุ่งคนแบบดาวรุ่งใหม่อ่ะมันเขาพร้อมมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่าการวางตัวมันคือการที่เราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะวางตัวที่ดีในสังคมหรือเปล่าวางตัวที่ดีในสังคมอะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบไม่ว่าจะทำอะไรคิดก่อนทำคิดก่อนตัดสินใจเพราะว่าถ้าก้าวผิดตัดสินใจผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันใช่ครับหรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเราใช้ฟิกเกอร์เราในการทำงานเนี้ยถ้าวันหนึ่งเราไม่ดูแลมันอะมันก็ไม่ใช่ความพยายามในด้านอาชีพหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมคิดแบบนี้ฟังดูมันโอเคคือต้องบอกว่าทุกอาชีพมีความมีเรื่องที่ยากแตกต่างกันเนาะใช่ครับแต่ว่าการเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายอ่ะมันก็มีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบต้องวางตัวยังไงบางทีถ้าสมมติเราก้าวพลาดมันไม่ได้กระทบแค่เราด้วยใช่ครับมันกระทบคนรอบตัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเรียนอย่างผมเรียนแบบวิศวะอะไรเงี้ยสมมุติถ้าเกิดงานพวกนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้แบบทางนี้อาจจะต้องอาศัยความรอบคอบกล้าตัดสินใจที่แบบโดยเฉพาะจุดเลยเพราะอันนั้นถ้าพลาดก็ซวยเหมือนกันในทุกๆจุดอะไรเงี้ยแต่ส่วนในวงการบันเทิงผมว่ามันเป็นอีกแบบนึงใช่มันเป็นการรักษาภาพลักษณ์หรือว่าโดยรวมอะครับใช่ซึ่งมันก็ยากเนาะหมายถึงฟังแล้วรู้สึกว่ามันต้องคิดคำนึงถึงแบบหลายอย่างมากใช่ครับใช่หลายอย่างมากจริงโอเคครับซึ่งอันเนี้ยสมมุติถ้าย้อนกลับไปก่อนปอนจะเข้าวงการคิดว่ามันจะยากขนาดนี้ไหมเล่าได้นะจริงๆแล้วตอนเด็กอยากเป็นนักดนตรีผมแบบตอนม.ต้นผมติดเล่นดนตรีมากเพราะว่าตอนนั้นยุคแบบบอดี้สแลมกำลังดังอะไรเงี้ยอยากเล่นดนตรีมีวงกับเพื่อนชอบเพอร์ฟอร์มนะชอบการที่อยู่บนเวทีแต่ไม่ชอบการที่ตัวเองเป็นเซนเตอร์การเป็นศูนย์กลางที่แบบคนจะมาจับตามองจ้องมองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชอบเป็นส่วนหนึ่งใช่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในใจที่เราเก็บไว้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนมาถึงช่วงเวลาที่จะเข้าวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแบบถามว่าไกลกว่าที่คิดไหมผมก็เคยแค่จินตนาการไว้คร่าวๆแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่เราคิดจริงๆอะไรแบบเนี้ยครับงั้นถามอย่างนี้ว่าคือปอนเรียนวิศวะเนาะครับผมจริงๆเรียนวิศวะมันก็จะมีอีกทางเลือกนึงก็คือไปเป็นวิศวกรเลยใช้ความรู้ทางศาสตร์นี้อะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือก็อาจจะไม่ต้องทำงานในวงการก็ได้อะไรเงี้ยใช่ครับใช่ทำไมปอนถึงเลือกเส้นทางที่แบบโอเคเราลุยไปทางนี้อย่างที่บอกว่าผมชอบเล่นดนตรีใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยพอช่วงม.ปลายมันแบบวงมันล่มไงวงมันล่มเพราะว่า
มือกลองเขาไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วแบบมันหาใครแทนไม่ได้แล้วผมแค่รู้สึกว่ามันม.ปลายแล้วอ่ะมันจะต้องเข้ามหาลัยอีก 2-3 ปีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอย่างน้อยแบบต้องหาอาชีพที่เรียนแล้วล่ะแต่ว่าใจลึกๆของเราอ่ะเรายังรู้สึกเราอยากจะทำเกี่ยวกับเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ไม่ได้ตัวเองเป็นเซนเตอร์ขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยผมเป็นคนชอบเต้นมากๆอะไรไลฟ์สไตล์ผมถ้าเกิดทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบผมเป็นคนที่รักการเต้นมากความเป็นศิลปินในใจมันอยากมีไงมันอยากเป็นในตอนนั้นชอบเต้นชอบเล่นดนตรีนะคือมาทางชอบเต้นชอบเล่นดนตรีผมเคยคิดว่าผมอยากไปแบบออดิชั่นค่ายเพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายถ้าได้ไปเราก็จะไม่เป็นศิลปินเดี่ยวแน่นอนมันคือการไปเป็นบอยกรุ๊ปอ่ะคือมันการไปแบบเป็นบอยกรุ๊ปมันก็จะมีแบบหลายๆคน7 คน8 คนมันก็โดยรวมอ่ะมันไม่ใช่การที่ตัวเองแบบไปเพอร์ฟอร์มอีกคนเดียวบนเวทีอะไรแบบเนี้ยครับใช่คือมันอยู่ในใจมาตลอดแต่ว่าเราไม่กล้าบอกใครเพราะว่าเราอายคนอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าอยู่แล้วในการที่แบบเป็นไม่ใช่คนบุคคลที่แบบจะต้องไปพูดหน้าเสาธงเราอายคนเราไม่กล้าบอกใครเลยว่าเราอยากจะไปออดิชั่นค่ายเพลงเกาหลีเราอยากฝึกเต้นอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็เพื่อนเขารู้ไหมว่าแค่บางคนที่เราแบบไว้ใจจริงๆเพราะเรากลัวโดนล้ออย่างที่บอกว่ากลัวว่าคนจะจัดแล้วว่าเอ้ยทำไมถึงแบบอยากไปคิดว่าจะไปได้หรออะไรแบบนี้ผมไม่ชอบความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยผมเลยเก็บไว้แต่ว่าในการเรียนวิศวะของผมอะคือตอนนั้นผมต้องสอบเข้าผมแค่คิดแค่ว่าอยากทำให้ที่บ้านสบายใจก่อนอยากทำให้คุณแม่แบบสบายใจรู้สึกแบบโอเคหายห่วงแล้วอย่างน้อยลูกเรามีมหาลัยที่ได้เรียนหนังสือแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เรียนต่อแล้วก็จนทำทุกอย่างเสร็จเนี่ยแหละครับก็เลยมีโอกาสได้ลองไปออดิชั่นดูมันก็มีเรื่องราวแหละของตรงนั้นที่มันก็เกือบได้เหมือนกันอีกนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคชะตาคือมันมาพร้อมกับทาง GMMTV เขาติดต่อมาพอดีมันก็เป็นช่วงเวทบาลานซ์ตอนนั้นมันคือการตัดสินใจเลยว่าไม่รู้แหละเป็นยังไงก็แต่แค่รู้สึกว่าตรงเนี้ยทางเนี้ยมันเห็นชัดเจนกว่ามันเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่าว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยเราจะได้ทำเลยแต่การที่เราไปตรงนู้นเราต้องฝึกก่อนเราต้องเทรนซึ่งไม่รู้ว่าการเทรนตรงนั้นอ่ะมันจะต้องเทรนอีกกี่ปีกี่เดือนอะไรแบบนี้แล้วอาจจะไม่ใช่เทรนนีทุกคนที่จะได้เดบิวต์ด้วยใช่ครับใช่เราก็เลยเลือกทางนี้ใช่นั่นแหละจุดเริ่มต้นซึ่งถ้าเลือกทางเนี้ยเราเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะไม่ได้แบบมีวงหรือมีกลุ่มเพื่อนแล้วเราอาจจะต้องยืนอยู่คนเดียวใช่ครับตอนแรกต้องยืนคนเดียวจริงๆแต่ว่ายังโชคดีที่บริษัทของเรามันมีหลายคนไงมันเหมือนการเป็นแบบอยู่เป็นครอบครัวนะอย่างแรกเลยคืออย่างน้อยคือสมมติถึงแม้ว่าเราจะต้องแบบไปที่ไหนคนเดียวอย่างน้อยเรามีเพื่อนได้ปรึกษาก่อนบางทีการนัดแต่งหน้าจะแต่งรวมก็ได้ที่มันได้เจอเพื่อนได้คุยกันก่อนว่าจะต้องทำยังไงกับตรงนี้อะไรแบบเนี้ยใช่ครับแต่ความรู้สึกที่แบบพอมาทำตรงนี้คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นคิดแค่ว่าแบบต้องปรับอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ทำมาได้จนถึงวันนี้ก็ทำมาได้ครับก็สามารถยืนแบบอยู่กลางสปอตไลท์คนเดียวได้ใช่ครับใช่แต่ก็ยังตื่นเต้นนะทุกงานเลยผมแบบจะพูดกับเพื่อนๆเสมอว่าขึ้นอันนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยว่ะอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆคือพอเข้ามาเนี่ยเข้าใจว่าปอนก็ไม่ได้สักเซสทันทีนะมันก็ใช้เวลาครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันมีความกังวลไหมว่าเฮ้ยหรือนี่จะไม่ใช่ทางของเราวะเคยคิดพี่เพราะอย่างที่บอกว่าโดยปกติเราไม่ได้เป็นคนแบบคือเราเป็นจริงๆเราค่อนข้างจะเป็น introvert ในการใช้ชีวิตนะเราเป็นคนที่เวลาที่ต้องออกงานแล้วจัดการตัวเองให้แบบให้มันดูเป็นแบบเป็นอีกคนนึงให้มันดู energy มากๆอะไรแบบเนี้ยมันเหนื่อยแล้วเราเคยคิดเหมือนกันว่ามันจะใช่ทางของเราจริงๆหรือเปล่าวะเพราะอย่างที่พี่บอกไปว่ามันค่อยๆไต่ค่อยๆเดินกว่าจะมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือว่าดีแล้วมันแค่อาจจะดีขึ้นแต่ผมแค่คิดว่ามันจะดีต่อไปมากกว่านี้ได้อะไรแบบนี้ครับผมเพราะว่าอย่างตอนนั้นอะเด็กอะพี่ตอนนั้นผมอยู่20อะ20เอง4 ปีที่แล้วขึ้นเข้ามาผมก็แค่อยากไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วถือว่าทำให้ดีให้ได้มีรายได้เลี้ยงแม่ได้ส่วนหนึ่งก็พอแล้วไม่ได้โฟกัสอะไรหลังจากนั้นเลยก็ทำแล้วก็คือก็ยอมรับว่าคาดหวังนะว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนั้นเลยแต่ว่ามันก็ดีแล้วแหละในวันนั้นแต่มันดีมากที่สุดในวัยนั้นแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมว่ามันดีในช่วงเวลานั้นเราก็เคยแบบอยู่ในจุดที่รับมือไม่ได้ไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงเราถึงจะดีได้มากกว่านี้ทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิมผมมัวแต่มองหาสิ่งรอบข้างหมดเลยว่าเป็นเพราะอะไรแต่เราลืมกลับมามองว่า
เป็นเพราะตัวเองหรือเปล่าเป็นเพราะ mindset ของตัวเองหรือเปล่าที่โมแต่คิดอะไรแบบเนี้ยคิดถึงแต่อะไรรอบข้างแล้วไม่ได้หันกลับมามองตัวเองว่าเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงเราต้องทำยังไงเราต้องฝึกตัวยังไงให้แบบให้ไปอยู่ในจุดที่คนยอมรับมากกว่านี้ในวันนั้นคนยอมรับเราแหละแต่เป็นแค่กลุ่มคนหนึ่งใช่เราไม่ได้หันกลับมามองตัวเองแล้วว่าต้องแก้อะไรว่าในการที่จะทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมากกว่านี้อะไรแบบนี้ครับฟังหลักๆดูมี2เรื่องแรกคือณตอนนั้นก็คืออาจจะรู้สึกว่าอ่ะมันก็มาได้ไกลประมาณนึงแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงจุดที่เราคาดหวังนะตอนนั้นใช่ครับแล้วอันนี้พอยต์แรกก่อนแล้วตอนนั้นมันมีความท้อไหมหรือว่าเอ้ยเราไปทางวิศวะเลยดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยต้องถ้าเกิดพูดวนไปต้องขอโทษนะพี่เพราะว่าแบบข้อมูลมันเยอะเลยครับได้นะสบายฟังเข้าใจหมดเลยโอเคหมดเลยคือตอนนั้นอ่ะพอเข้าวงการบันเทิงไม่ค่อยอยากเรียนวิศวะแล้วครับ มันเหมือนกับว่าตอนนั้นเราเลือกคณะที่ยากไว้เพราะว่าอยากมีรายได้ที่ดีในการช่วยเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าถ้าแบ็คกราวด์ครอบครัวคือคุณพ่อเสียนานแล้วแล้วแม่เลี้ยงเราคนเดียวกับน้องชายอะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือหาความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดแหละใช่ครับหาความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดแต่ว่าการทำงานวงการบันเทิงช่วงแรกอะไม่เคยคิดนะว่าจะกลับมาเรียนแบบจะหนีออกมาเรียนวิศวะเพราะมันเหนื่อยมากมันเครียดมากเหมือนกันในเส้นทางนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าอยากออกมาแบบซิ่วเลยหรือไม่ก็เรียนอะไรใหม่เลยอะไรเงี้ยในช่วงที่วัยเด็กที่เรายังเพิ่งแบบอยู่ในยุคแบบคิดอะไรไม่ออกอะไรไปนั้นใช่ครับใช่แต่แปลว่าตอนนั้นที่สู้ในทุกๆทางทั้งด้านการเรียนรวมถึงชีวิตในวงการส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเหมือนปอนก็คือมีที่บ้านเป็นกำลังใจหรือว่าแบบอยากเป็นเสาหลักให้เขาใช่ครับใช่คือผมมองแค่นั้นเลยบางทีผมอาจจะลืมมองถึงสิ่งที่เราอยากทำจริงๆช่วงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมแบบอยากพัฒนาตัวเองขึ้นคือเรากลับมานั่งคิดกับตัวเองจริงที่พี่บอกว่าเราเหมือนฟิลรีแคปว่าเป็นคนขี้อายเป็นคนไม่กล้าแสดงออกแต่ว่าลึกๆแล้วมีความสุขหรือเปล่ามีความสุขกับอะไรมากกว่าระหว่างเรียนวิศวะกับอยู่ตรงนี้อันนี้มาเพิ่งแค่เริ่มต้นเองนะเราบอกตัวเองแบบนั้นจนโอเคเวทได้บาลานซ์ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันละถือว่าลุยต่อเพราะเราไม่มีทางรู้อนาคตอยู่แล้วว่าเราจะมีชื่อเสียงมากกว่านี้ไหมหรือเราอาจจะลงกว่านี้อะไรแบบนี้ครับในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเลือกให้งานทางวงการบันเทิงเป็น first priority มากกว่าการศึกษาในก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วก็เมื่อกี้อีก point นึงคือ point ที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงยังไม่สำเร็จสักทีแต่ว่าเราเปลี่ยนจากการมองว่าเราเปลี่ยนจากการโทษสิ่งอื่นมาดูว่าเฮ้ยแล้วเราอ่ะจะพัฒนาตัวเองยังไงจุดนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมพี่ผมอะเคยแบบหลงทางที่ว่าคืออย่างที่บอกนั่นแหละว่าไม่ได้โฟกัสว่าต้องทำอะไรกับตัวเองถึงจะทำให้มันดีกว่านี้เรามัวแต่ไปมองคนรอบตัวรุ่นพี่ว่าทำไมเขาถึงแบบประสบความสำเร็จเร็วจังเขาเก่งจังอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะลืมมองว่าตัวเราเองต้องพัฒนายังไงมันสิ่งนี้มันเกิดขึ้นช่วง3 ปีที่แล้วช่วงผมประมาณ21กำลังจะ22มันก็เรามานั่งคิดกับตัวเองว่าถ้าเกิดมัวแต่คิดว่าจะทำแบบโน้นจะทำแบบนี้อยากเหมือนคนนู้นคนนี้แต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำยังไงให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้อะมันก็จะแบบก็จะอยู่ที่เดิมครับฟีลประมาณว่าชอบคนเนี้ยชอบดาราเกาหลีคนเนี้ยชอบคนนี้อยากเป็นเหมือนเขาแต่ก็ต้องมานั่งนึกกับตัวเองว่าแต่ว่าตัวพวกดาราพวกนั้นศิลปินพวกนั้นอ่ะเขาเป็นตัวเขาเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเราเลยชอบเขาในที่เขาเป็นเขาแต่ทำไมเราถึงไม่พยายามทำให้ตัวเองเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแบบเขาบ้างนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของผมเลยมันเป็นเหมือนจะคิดง่ายนะพี่แต่ตอนนั้นอ่ะมันคิดไม่ได้จริงๆอ่ะมันคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงต้องแก้ยังไงต้องปรับยังไงเข้าใจแล้วสิ่งนั้นอ่ะไม่ได้หาเจอวันนั้นนะผมหามานานมากเลยจนวัย24นี่แหละที่หลายๆคนอาจจะชอบบอกว่าผมยุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุดเลยอะไรแบบนี้ผมแค่รู้สึกว่าผมแค่กำลังหาแต่ส่วนตัวไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นตัวเวอร์ชันที่ดีที่สุดเราแค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในทางที่ดีแต่มันดีได้มากกว่านี้แบบนี้มากกว่าโอเคแต่เข้าใจมากไปถึงยิ่งในยุคนี้ด้วยมันมีโรโมเดลหรือมีคนประสบความสำเร็จที่ทำให้เราอยากจะเป็นแบบเขาเยอะใช่ครับโอ้โหแล้วโซเชียลมีเดียสมัยเนี้ยเห็นหมดอะเวลาเราเห็นแบบคนนี้ดูดีจัง
ทำไมถึงเก่งจังทำไมถึงอย่างงู้นอย่างนี้จังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ทำให้มนุษย์เราผมว่านะมันคล้อยตามในสิ่งที่เราเห็นและอยากเป็นแบบนั้นแต่ลืมกลับมาบอกว่าเราไม่ใช่เขาอ่ะสุดท้ายแล้วเราอยากหล่อเหมือนเขาเราอยากดูดีเหมือนเขาเราอยากเก่งเหมือนเขาแต่ว่าเราไม่ใช่เขาอ่ะทำไมถึงต้องไม่มองว่าอยากทำแบบเขาสุดท้ายถ้าเราจะต้องเดินตามเขาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะยังอยู่แบบที่เดิมที่ไม่ถึงสักทีแต่ถ้าเราหาตัวเองให้เจอแล้วทำในเวอร์ชั่นของเราให้ดีที่สุดอ่ะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองอะไรแบบนี้ครับเข้าใจมากคือมันวันนี้เราพูดกันแบบว่าอย่างรวดเร็วนะแต่จริงๆมันไม่หมายถึงว่ากว่ามันจะมาพบสิ่งเนี้ยมันยากนะเข้าใจมันยากคือวันนี้มันเป็นเหมือนวันที่เรามารีแคปเหมือนกันรีแคปในช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยนานพี่3 ปีอ่ะ3-4 ปีเลยอ่ะแต่ปอนก็หมายถึงว่าเจอมากขึ้นว่าแล้วเราจะเป็นตัวเองที่ดีขึ้นยังไงซึ่งงั้นถ้าถามว่าตัวเองตอนเนี้ยตัวตนของปอนเป็นยังไงตอนนี้ที่เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นมีนิสัยคล้ายๆคุณทีจริงๆแล้วผมบอกนะพูดเหมือนในเรื่องมันไม่เชิงพูดเหมือนในเรื่องขนาดนั้นแต่ว่าเราจะมีนิสัยที่แบบกล้าที่จะตลกกับที่อื่นๆอะไรเงี้ยวันแรกนะพี่ผมเข้าวงการบันเทิงผมโคตรกลัวเลยกลัวว่าตัวเองจะดูตลกเหมือนกับว่าพอเราด้วยความอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เราอยู่เป็นเด็กขี้อายมาตลอดอะไรเงี้ยเราจะเหมือนทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในเซฟโซนเท่านั้นไม่ได้นะสิ่งนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวดูไม่ดีนะอะไรแบบเนี้ยจนมันมาถึงจุดนึงที่เรารู้สึกว่าแต่มันเกรงไปหมดอ่ะมันเกรงอ่ะมันแบบเราอยากเล่นมุกนะเนี่ยเราอยากทำเราเกรงอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องยังไงดีแล้วคนรอบตัวก่อนนะเนี่ยชอบมองว่าผมเป็นคนหยิ่งอาจจะเป็นเพราะบุคลิกเราหรือหน้าเราบางทีแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยดูหยิ่งแต่เราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมาคุยกันได้คือเราก็เป็นคนเข้ากับคนไม่เก่งงั้นคือผมเป็นอินโทรเวิร์ตเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบคนเยอะๆในการพี่ทำความรู้จักก่อนเรารู้สึกเขินอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นช่วงเดียวกับที่เราหาตัวเองให้เจอที่ผมเล่าไปเมื่อกี้แหละว่าทำไมเราถึงต้องมาแบบคอยกรอบตัวเองด้วยการถ่ายละครนะเมื่อก่อนอะเราจะรู้สึกว่ากลัวกล้องจะอยู่ในมุมที่เราไม่หล่อมันจะมีความกังวลและความกังวลนั้นอ่ะจะทำให้เราแข็งทำให้เราแบบไปก็ไปไม่สุดในไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์การถ่ายรายการหรือว่าการแบบเล่นซีรีส์จนปีก่อนผมเชื่อมาเรื่องนี้ผมเพิ่งหาเจอจริงๆปีที่แล้วเลยช่วงปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยมันเหมือนกับเราแค่รู้สึกว่าคนก็พูดกับเราเยอะแหละทางผู้ใหญ่ผู้กำกับว่าไม่ต้องไม่ห่วงหล่อหรอกสุดท้ายแล้วเราค่อยไปหล่อในเวลาอื่นก็ได้ถ่ายแบบทำงานอะไรก็ได้โมเดลแฟชั่นที่มันจะต้องขายหล่อแต่ในเรื่องการเอ็กซ์เพรสในเรื่องของการแสดงละครหรือการอยู่หน้ากล้องทำไปเถอะจนวันที่ผมอย่างซีรีส์ก่อนหน้าคุณทีผมเล่นเรื่องLeap Day ที่มันเป็นเรื่องดราม่าเป็นวันแก้ตายใช่ผมไม่อยากเล่นเลยเพราะว่า1เลยคือมันเครียด2เลยคือมันไม่ใช่ซีรีส์ที่ต้องมาห่วงหล่อจุดนั่นแหละทำให้ผมเปลี่ยนผมแค่รู้สึกว่าช่างมันเลยคือจะหล่อไม่หล่อไม่รู้แต่ขอทำให้เรื่องเนี้ยทุกคนยอมรับก่อนว่าเราว่าการแสดงเราพัฒนาขึ้นแล้วจากซีรีส์เรื่องนี้ตอนที่ไปถ่ายทำคือสมัยก่อนผมจะชอบมานั่งดูเพลย์แบ็กว่ามุมหน้าตัวเองโอเคไหมเรื่องนี้ผมปล่อยเลยผมรู้สึกว่าที่เหลือเป็นหน้าที่ของผู้กำกับเขาคงอยากเดี๋ยวถ้าเขาคงมีวิชั่นในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะเอาไปตัดต่อทำให้มันออกมาเป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอปล่อยแล้วเป็นรู้สึกยังไงรู้สึกดีมากเลยถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบางมุมที่มันอาจจะดูแบบไม่ใช่มุมที่เราชอบแต่สุดท้ายแล้วคนดูเขารักตัวละครเราเป็นตัวละครเราไม่ได้เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งพอเรื่องนั้นจบปุ๊บมาเป็นคุณทีต่อเลยผมรู้สึกเลยว่าปลดปล่อยความเป็นตัวเองความเฟรนลี่ความถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนคนหยิ่งดูเหมือนคนแบบนิ่งๆแต่ว่าเรามีอินเนอร์ที่อยากเฟรนลี่เหมือนคุณทีอย่างเวลาเราดูคุณทีเขาเป็นมาเฟียใช่ไหมล่ะเขาเป็นมาเฟียต้องดูดุแน่นอนแต่อย่าให้เขาพูดเพราะถ้าเกิดเขาพูดมันจะเป็นแบบเหมือนที่เป็นมีเป็นไวรัลอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าอยากให้คนมองเราแบบนั้นเหมือนกันว่าตัวจริงอาจจะดูนิ่งนะอาจจะมีโมเมนต์ที่ไม่ค่อยรับแขกแต่อินเนอร์จริงๆไม่ใช่แบบนั้นครับคือแปลว่ามันจากปีที่แล้วมาถึงตอนนี้มันแคลกอะไรในตัวเองไปเยอะเยอะมากเลยการแสดงก็ทำเราไม่ได้แคร์ว่าเราจะไปถึงเราจะมุมนี้เราชอบที่สุดไหมใช่แต่เราแค่เป็นตัวละครให้เต็มที่เป็นตัวละครให้เต็มที่ในชีวิตเราก็กล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นเลยอันนี้แหละเปลี่ยนมากคือไม่ได้กลัวเลยว่าถ้าพูดไปแล้วเขาจะหาว่าเราตลกเกินหรือว่าพูดไปแล้วเขาจะไม่ชอบเราไหม
เราพูดไปก่อนเรากล้าพูดมากขึ้นผมกล้าพูดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมีการคัดกรองบางอย่างมันประสบการณ์แหละที่อยู่มาเรื่อยๆมันเหมือนกับเรารู้ว่าคือไม่ได้พูดไปเรื่อยทั้งหมดไม่อยากพูดให้คนอื่นเสียความรู้สึกแต่อยากพูดให้เขารู้สึกตลกและมีความสุขมากกว่าซึ่งสิ่งเนี้ยถ้าย้อนกลับไปคือไม่กล้าพูดถ้าเกิดผมมาสัมภาษณ์รายการพี่เมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วผมจะไม่มีทางพูดผมจะนั่งแบบครับได้พี่ได้ครับอะไรแบบนี้มาก่อนจะมีความเกรงจะมีความแบบไม่กล้าจะมีความแบบโอ้ยแบบกลัวไปหมดอะไรแบบเนี้ยครับซึ่งพอยเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะรีเลทหมายถึงว่ามันมีคนมากมายที่อาจจะโดนบอกว่าเขาดูหยิ่งแต่จริงๆเขาอาจจะอยากคุยก็ได้นะใช่ผมว่ามันมีเยอะซึ่งมันอาจจะมีหลายเหตุผลเลยเขาอาจจะแค่เป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งเขาอาจจะกลัวหรือเขาอาจจะแค่หน้าดุเฉยๆใช่ๆโอ้ยมีเยอะคนหน้าดุอ่ะแต่ใจดีมากๆโอ้โหเยอะใช่ครับใช่แต่ว่าก็ยินดีกับปอนด้วยที่คิดว่าพอมาถึงตรงเนี้ยน่าจะมีความสุขกับชีวิตได้ง่ายขึ้นมากขึ้นเนาะมันเหมือนเป็นการผ่อนคลายมากกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเกรงหมดว่าไปตึกแกรมมี่วันนี้จะคุยกับคนยังไงจะอะไรยังไงกับใครแค่เป็นตัวเองแล้วก็รู้กาลเทศะในการใช้ชีวิตก็พอแล้วอะไรแบบนี้ดีมากเลยบอลแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยไอ้วัยเนี้ยมันเหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์ยังไงคือว่าในนี้เขียนว่าชีวิตวัย20เหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์เนาะคืออย่างแฟนคลับทุกคนจะรู้อยู่แล้วผมชอบสไปเดอร์แมนเราชอบตั้งแต่เด็กแล้วเป็นฮีโร่ที่แบบเราชอบแต่ผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยว่าผมชอบไม่ใช่เพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบในเชิงการต่อสู้ในการปล่อยใยในการดูเท่ที่เป็นตัวละครที่โด่งดังแต่ว่าชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์อ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะมักจะลืมคือแน่นอนว่ามันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เอนเตอร์เทนให้คนดูแล้วแบบแล้วจอยแล้วมีความสุขแต่ผมรู้สึกว่าชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนอ่ะมันไม่ได้ต่างอะไรจากผมในชีวิตช่วงหนึ่งเลยครับผมช่วงที่แบบแตะ20แรกๆก่อนที่เราจะทำงานแรกในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมบอกพี่ว่าผมหาตัวเองไม่เจอครอบครัวผมเคยลำบากคุณพ่อเสียอะไรอย่างเงี้ยมันรีเลทกับปีเตอร์พาร์เกอร์อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าในเรื่องเรารู้แล้วว่าลุงเขาเสียลุงเบนไปแล้วต้องดูแลป้าเมย์แบบคือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขาคือไม่ได้ค่าตอบแทนหรือไม่ได้สิ่งตอบแทนจากตรงนั้นเลยโดยที่ถ้าเกิดเขาจะรับรายได้ในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ไปช่วยคนแล้วเอาเงินเขาก็ทำได้แต่ว่าเขาไม่ทำแต่และชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนมันคือการที่ต้องลำบากมากลำบากออกไปหางานไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยแม่มาช่วยลุงมาช่วยป้าเมย์มันเหมือนผมช่วงหนึ่งเป๊ะเลยคือเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าคุณพ่อเสียน้องชายผมยังเด็กอยู่แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เราอยู่ม.ปลายที่กำลังจะสอบเข้าวิศวะเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นศิลปินเกาหลีแล้วก็อยากเข้าวงการบันเทิงไหมอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงติดต่อมาแต่เรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจกับอะไรสักอย่างเลยแต่สิ่งนึงเลยที่ผมโฟกัสตอนนั้นคือผมอยากจะให้คุณแม่อยู่สบายขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องการเงินถึงขั้นที่ว่ากะเพราหมูสับต้องแบ่งกันกิน3 คนผมแม่กับน้องในวัยนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้ยแบบอย่างนี้มันไม่ได้แล้วเราต้องแบบออกไปทำงานพาร์ทไทม์เพราะเหตุการณ์พวกนี้แหละมันเลยทำให้ผมยิ่งชอบปีเตอร์พาร์เกอร์หรือว่าสไปเดอร์แมนมากขึ้นเพราะเรารู้ว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นอินสปิเรชันผมในการใช้ชีวิตเหมือนกันทั้งในเรื่องการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ความเอนเตอร์เทนและในเรื่องการใช้ชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เป็นสไปเดอร์แมนอะไรแบบนี้ครับในเรื่องการทำสิ่งที่เขาอยากทำแหละโอเคสไปเดอร์แมนเขาก็มีเป้าหมายของเขาแต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่เคยลืมที่จะดูแลคนที่เขารักเนาะใช่ครับใช่เป็นซูเปอร์ฮีโร่แค่ตอนใส่หน้ากากคนก็ไม่รู้ว่าคือปีเตอร์พาร์เกอร์แต่ในชีวิตจริงของปีเตอร์พาร์เกอร์โอ้โหโคตรลำบากเลยอะไรแบบนี้ไม่แล้วเมื่อกี้พอฟังปอนพูดแล้วก็มาคิดว่าจริงๆเขาถ้าสมมติเขาเลือกวิธีที่แบบว่าย้ายออกไปอยู่เองไม่ดูแลป้าแล้วก็ทำได้เหมือนกันเนาะแต่เขาไม่ทำแบบนั้นทำได้จะเปิดให้ทุกคนรู้เลยก็ได้ว่าตัวเองคือสไปเดอร์แมนแล้วก็คนรักอยู่แล้วคนก็คงอยากให้เงินคนมีแฟนคลับเยอะก็อาจจะกลายใช่อาจจะรับจ้างเป็นสไปเดอร์แมนให้เงินมาสิแต่จะไปจัดการภารกิจนี้ให้อะไรก็ทำได้เพราะมีพลังแต่เลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อที่จะดูแลคนที่รักแค่นั้นเลยซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งปอนเองก็เคยเหมือนจะต้องทำอย่างนั้นเนาะใช่ครับใช่โหลำบากมากพี่ช่วงหนึ่งแต่เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่หรอกไม่แล้วอันนี้ถ้าสมมติถามย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยอาจจะก่อน20นิดนึงคือ
มันมีความรู้สึกไหมว่าทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำไมชีวิตมันเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยคิดผมเคยพูดเลยว่าโอ้ยทำไมเหนื่อยจังวะทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยอ่ะมันก็มีช่วงที่ท้อบ้างแต่เป็นแป๊บเดียวผมเป็นคนไม่ชอบอะไรท็อกซิกในชีวิตหมายถึงอะไรที่มันท็อกซิกหรือมันเครียดอ่ะผมเกลียดมากเลยผมอยากจะรีบปล่อยไม่อยากเอามาเก็บใส่ใจผมแค่คิดว่าเดี๋ยวคนเรามันก็มีอย่างนี้แหละมีขึ้นก็มีลงเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ผมคิดนี้ตลอดเลยในวันนั้นนะใช่คือถึงแม้คุณแม่อาจจะเครียดมากในการต้องดูแลแล้วคุณแม่หาทางออกไม่เจอผมก็เคยคุยกับคุณแม่นะว่ามันทำอะไรไม่ได้อ่ะชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีลงเราอาจจะเคยสบายวันนี้เราลำบากแต่สักวันนึงเราก็อาจจะกลับมาสบายก็ได้ผมก็คิดแบบนี้คือสำหรับบางคนถ้าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับปอนหรือปีเตอร์ปาร์เกอร์เนาะเขาอาจจะยอมแพ้หรือเขาอาจจะเครียดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าปอนมองมันแบบก็เจอปัญหาก็แก้กันไปมันอาจจะดีในสักวันใช่ครับใช่ผมเป็นคนชอบติดตามซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมมันจะมีประโยคนึงที่แบบใน TikTok หรือในโซเชียลมีเดียที่เขียนว่ามีเหตุผลเยอะมากเลยที่ปีเตอร์พาร์เกอร์จะเป็นคนร้ายแต่เขาไม่เป็นผมรู้สึกเหมือนกันว่าเขาอาจจะมองแบบผมว่ามันเป็นที่ความคิดของทัศนคติแต่ละคนมากกว่าใช่มันอยู่ที่ว่าจะคิดได้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าหลักการที่จะคิดถึงสิ่งนี้มันนิดเดียวมากเลยมันคือสามารถคิดได้เลยว่าก็คิดแบบนี้สิว่าเดี๋ยวชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีลงแต่ถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องมีขึ้นแล้วต้องมีลงอ่ะเราก็จะไม่มีทางเข้าใจมันเลยครับซึ่งอันเนี้ยทั้งหมดที่ปอนเล่ามาเนี่ยก็น่าจะมาต่อที่ข้อถัดไปได้ที่ปอนบอกว่าชอบตัวเองเวลาได้ซื้อของให้ครอบครัวเนาะก็คือในวันนึงที่เราอาจจะอยากช่วยเหลือแม่เนาะแล้วก็วันที่เราได้ซื้อของให้เขาก็น่าจะเป็นช่วงที่ปอนชอบตัวเองมากใช่ใช่ใช่เชื่อไปวัยเด็กเลยนะเพราะว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อของให้ครอบครัวได้เลข20เนี่ยแหละแต่ว่าวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนที่คุณพ่อจะเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมรู้เลยว่าพ่อกับแม่ผมเขาอาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะมากหรือไม่ได้ร่ำรวยมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือผมรู้สึกว่าในวัยประถมของผมพ่อเสียมัธยมประถมของผมผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเขาเรียกว่าน้อยหน้าใครในโรงเรียนแบบในรุ่นเดียวกันคือไม่เคยรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกขาดอะไรไม่ได้รู้สึกขาดอะไรในวันนั้นเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาแบบเขาเต็มที่กับผมทุกอย่างเขาแบบเขาพร้อมผมรู้เลยว่าเขารักทั้งผมทั้งน้องชายผมมากเขาพร้อมจะซัพพอร์ตพร้อมที่จะพาไปศึกษาอะไรใหม่ๆผมบอกผมอยากเรียนกีตาร์เขาก็ให้เรียนผมอยากได้ของเล่นเขาก็ให้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ให้บ้างเพราะมันกลัวมันเป็นการสปอยเดี๋ยวกลัวเสียคนไงแต่ในวันนั้นผมรู้สึกว่าผมดีใจมากๆและมีความสุขมากๆในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ในวันนั้นเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้อะไรที่มันหรูหราหรือว่าดูเป็นสิ่งที่แบบของแพงมากแต่ว่ามีความสุขกับช่วงเวลาชีวิตนั้นมากเลยแต่ว่าจนแบบในวันที่คุณพ่อเสียมาใช่ไหมครับตั้งแต่ม.1 จนถึงวันนี้ผมจำได้เลยว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยแรกๆคุณแม่อาจจะยังใช้เงินเก็บของคุณพ่ออยู่ตามใจผมหมดเลยแบบอะไรที่ซื้อให้ลูกได้ให้ลูกฮีลใจในวันที่คุณพ่อเสียทั้งผมทั้งน้องชายเขาซื้อให้หมดเลยจนมันอาจจะมีปัญหาหลังจากนั้นมาอะไรเงี้ยในเรื่องต่างๆจนแบบเราไปลำบากทั้งผมทั้งน้องชายยิ่งน้องชายผมน้องชายผมคือห่างกับผม5 ปีใช่ไหมวันที่คุณพ่อเสียน้องชายผมอยู่แค่ป.2 เท่ากับว่าเขาได้เอนจอยช่วงเวลาชีวิตแค่ 7-8 ปีเองและช่วงเวลาที่เหลือคือผมจำได้เลยว่าน้องชายผมหนักกว่าผมอีกคือโดนเพื่อนแกล้งโดนดูถูกว่าเพื่อนมีของเล่นเพื่อนมีโทรศัพท์ใหม่ไม่มีทำไมไม่มีวะแต่น้องชายผมไม่เคยบอกผมเลยไม่เคยเอามาเล่าให้ที่บ้านฟังเลยว่าตัวเองโดนแบบนี้อยู่จนผมต้องไปรู้จากเพื่อนของน้องชายว่าโดนอย่างนี้อยู่นะเรารู้สึกแย่แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันไม่พยายามไม่บอกคุณแม่ด้วยเดี๋ยวคุณแม่เสียใจแต่คิดมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เก็บมาตลอดจนวันนึงที่เราโตขึ้นแล้วเราประสบความสำเร็จผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้น้องชายอย่างแรกเลยนะถ้าเป็นน้องชายผมอยากให้สิ่งของน้องชายในสิ่งที่น้องชายไม่เคยได้บางคนเพื่อนๆผมรอบตัวเตือนหมดเลยว่ามึงนี่นะสปอยน้องชายมากเลยแต่ผมแค่รู้สึกว่าโหแบบกี่ปีป.2 จนเกือบจบม.6 ที่ไม่เคยได้อะไรเลยของทุกอย่างต้องใช้ต่อจากพี่โทรศัพท์ก็ต้องใช้ต่อจากพี่ต้องต่อจากผมกินข้าวน้องชายผมเป็นคนชอบกินแบบอาหารญี่ปุ่นชอบกินอะไรแบบนี้
ชอบใส่รองเท้าชอบอยากได้รองเท้าไม่เคยได้เลยทุกอย่างต้องเป็นของเก่าๆที่แบบของผมต่อไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าวันนี้เรามีแล้วเราอยากให้น้องทุกอย่างยิ่งให้มากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่กลัวเนี่ยเดี๋ยวน้องชายมานั่งเดี๋ยวมันฟังแน่นอนเดี๋ยวมันฟังเดี๋ยวมันเอาไปเสียคนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แซวนะแต่ว่านั่นแหละครับก็คือแบบเรารู้สึกเราอยากให้เราเต็มใจที่จะให้แต่ว่าในการให้ของเราเราก็จะสอนน้องชายไปด้วยว่าอย่าเสียคนนะกับสิ่งที่แบบที่พี่ตามใจอะไรแบบเนี้ยแต่เรามีความสุขมากในการให้น้องไปเที่ยวต่างประเทศหรือเวลาไปแฟนมีตผมชอบเอาน้องไปด้วยคือตัวผมเองผมไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกเพราะว่าเราทำงานเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องชายผมชีวิตนี้ไม่เคยไปต่างประเทศเลยแต่ไปเที่ยวคงยากเพราะว่าเวลาไม่มีผมก็เลยโอเคไปแฟนมีตญี่ปุ่นไปแฟนมีตเกาหลีพาน้องไปด้วยอยากได้อะไรก็บอกซื้อให้ได้หมดแต่ถือเองนะอะไรแบบเนี้ยเราเหมือนกับว่าเราก็จะแบบบอกเขาไปไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือแสดงว่ารักน้องชายคนนี้มากเลยใช่รักน้องชายมากคือหมายถึงว่าบางบ้านพี่น้องก็อาจจะไม่ได้สนิทกันมากแต่อันนี้แสดงว่าเป็นบ้านที่แบบความสัมพันธ์แบบสนิทกันแต่เด็กๆก็ตีกันนะเด็กๆผมกับน้องชายคือทะเลาะกันไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเหมือนกันแต่พอมันโตขึ้นมามันเหมือนมันคิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของน้องชายแต่ว่าอย่างคุณแม่อะไรแบบนี้คุณยายเพราะในวันที่ผมลำบากสมัยก่อนคุณยายก็จะเป็นคนที่คอยส่งเงินมาให้แม่ตลอดจนคือเขายอมขายของทุกอย่างของเขาเพื่อที่จะให้แบบให้แม่ให้ผมอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้ผมเลยบอกเขาว่าคือเขาเป็นคนต่างจังหวัดผมบอกให้เขาย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลยผมซื้อบ้านแล้วก็ซื้อให้แม่ผมบอกแม่เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองคือตั้งใจซื้อให้แม่อยู่อย่างนี้ไปเลยมีความสุขแบบรู้สึกว่าอยากให้เขาจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคมีแสดงซื้อบ้านให้คุณแม่ใช่ครับมีน้องหมาด้วยเนาะมีน้องหมาด้วยใช่ครับใช่นะชื่อน้องเดี๋ยวนะน้องชื่อเพราะอันนี้ก็เพราะชอบสไปเดอร์แมนด้วยใช่มันรีเลทไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามเลือกในสิ่งที่ชีวิตเราเคยผ่านมาและเป็นความรู้สึกดีๆในใจเราเลยมาตั้งชื่อหมาว่าพาร์เกอร์ใช่ครับใช่เราอยากรู้ว่าทั้งหมดที่คุยกันเนี่ยเคยได้คุยกับทั้งคุณแม่และน้องชายแบบนี้ด้วยไหมครับคุยครับคุยประจำแต่เราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเตือนคือถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะดีนะแต่อย่างน้อยเคยบอกไปแล้วว่าชีวิตเรามีขึ้นก็ต้องมีลงก็ต้องมีขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การใช้ชีวิตการวางตัวในการใช้ชีวิตด้วยว่าถ้าเราใช้ชีวิตไม่ระมัดระวังเราลงแน่แต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบธรรมดาแล้วระวังตัวแล้วแบบเหมือนแบบคาดเบลต์ตลอดเวลาเราก็จะไปเรื่อยๆแต่ไปทีละนิดไปทีละนิดผมว่าดีกว่าไปสูงแล้วทำอะไรพลาดมาแล้วลงพวบเลยอะไรแบบนี้ครับคือชีวิตมีขึ้นมีลงแต่ถ้าเราระวังเนี่ยเวลาลงมันก็อาจจะลงไม่เยอะแต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตไม่ระวังลงนี่ลงแรงนี่แบบลำบากอีกรอบก็ไม่ไหวอะไรแบบนี้แต่ที่บอกว่าก็คุยกับที่บ้านอยู่ปกติแปลว่าก็เป็นคนที่เรียกว่ากล้าบอกรักที่บ้านได้ผมสนิทกับครอบครัวมากมีอะไรผมบอกทุกอย่างเลยเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรแบบไร้สาระผมพูดหมดเลยบางคนมีอะไรไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่หลายครอบครัวบางทีกลัวเขากังวลหรือบางทีอย่างพี่เองก็ไม่ค่อยได้บอกรักที่บ้านนะมันเราหมายถึงว่าผมก็ไม่ค่อยบอกรักแม่ผมหรอกแต่ผมคาดหวังให้แม่บอกรักผมนะมันเหมือนกับว่าเราคือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอย่างนึงคือคุณแม่ไม่ค่อยชมผมผมเคยน้อยใจในวันที่ก่อนที่ผมจะคิดได้แบบเนี้ยปีก่อนนี่แหละ2 ปีก่อนผมน้อยใจว่าไม่ชมกันเลยไม่แบบไม่รู้สึกแบบ appreciate บ้างเลยเหรอแต่พอผมโตขึ้นผมคิดได้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขา appreciate มากผมว่าเขาโคตรมีความสุขเลยแต่ว่าเราอย่าไปคาดหวังอะไรจากเขาเลยผมรู้สึกว่าให้เขามีความสุขในมุมของเขาก็พอแล้วอย่าพยายามไปบังคับให้เขาต้องพูดผมรู้สึกนะคือเราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีเขาคงมีความสุขอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไม่ต้องให้เขาพูดก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ครับแต่แสดงว่าจริงๆลึกๆปอนรู้ว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเราเนาะภูมิใจครับภูมิใจเพราะคุณยายจะชอบเล่าให้ฟังเขาพอเอาคุณยายมาอยู่ด้วยอะไรคุณยายจะรู้ทุกอย่างคือเขาไม่ได้บอกเราเขาไปเล่าให้เขาไปเล่าให้คนข้างบ้านเพื่อนบ้านให้แบบเขาเรียกว่าอะไรคุณยายฟังหมดแต่ว่าไม่เคยเล่าให้ผมฟังมากกว่าก็บางทีไม่แน่เดี๋ยวคุณแม่ดูคลิปนี้แล้วเขาอาจจะมาชมเราก็ได้ครับใช่ก็แล้วแต่โอเคแต่ว่าอย่างน้อยที่บอกว่าชีวิตมีขึ้นมีลงณจุดเนี้ยวันนี้ที่เราคุยกันก็น่าจะเป็นช่วงที่ขึ้นมาสูงประมาณนึงเลยครับก็
นะไม่รู้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นมันได้รับโอกาสที่ดีแล้วกันไม่ค่อยอยากพูดว่าขึ้นสูงหรือว่าค่อยๆขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราแค่กำลังเดินทางขึ้นเรื่อยๆมากกว่าแล้วกันอยากเดินขึ้นไม่อยากเดินลงอะไรแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าผลงานหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้กำลังขึ้นอยู่ก็คือเนี่ยเรื่องนี้แหละมีสติหน่อยคุณทีเนาะใช่ครับก็อย่างที่เราคุยกันไปต้นรายการคือเรื่องเนี้ยคนพูดถึงเยอะมากอยากรู้ว่าในมุมปอนเองรู้สึกยังไงกับที่ผลงานนี้ที่เรากล้าเป็นตัวเองมากขึ้นด้วยเนี่ยมันสักเซสขนาดนี้จริงๆแล้วก่อนรับเล่นเรื่องนี้ผมคุยกับภูวินที่เป็นพาร์ทเนอร์ของผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่รู้สึกว่าอยากเล่นเพราะอยากมีความสุขอยากเอนจอยกับตัวละครอยากแบบทำงานแล้วไม่เครียดแค่นั้นเลยผมไม่เคยคิดเลยว่าฟีดแบ็กจะเป็นยังไงเพราะว่าเคยอยู่ในจุดที่นักคาดหวังและผิดหวังมาก่อนอย่างที่บอกว่าช่วงชีวิตก่อนหน้านี้เราเคยผิดหวังเคยอันนี้มาก่อนเรารู้สึกว่าเราเจ็บเลยใช้ชีวิตแบบทำไม่ดีที่สุดแต่ไม่คาดหวังคือคาดหวังนิดนึงแต่เผื่อใจคาดหวังแต่เผื่อใจคาดหวังแต่เผื่อใจคือผมแค่รู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขเดี๋ยวคนดูก็คงมีความสุขแหละเราวันที่เราอ่านบทวันที่เราถ่ายจริงมันมีความสุขมากแล้วมวลมันตลกตอนถ่ายทีมงานก็หลุดขำมันก็ทุกคนแสดงว่าตอนถ่ายคือหลุดขำตอนถ่ายมีหลุดขำจริงๆทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงเองก็มีหลุดขำเราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำให้บรรยากาศมัน feel good ทั้งในตอนที่เป็น process แต่ตอนที่ผลลัพธ์มันออกมาตอนนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังและไม่รู้หรอกว่าทางคนดู audience เขาจะคิดยังไงแต่เราแค่รู้สึกว่าในวันนั้นเราทำเต็มที่แล้วเรามีความสุขมากๆแล้วในการที่เราถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ใช่ครับแต่คือดูหมายถึงว่าพี่ก็เข้าไปดูบ้างพี่ก็เห็นบ้างใช่ไหมเห็นเยอะอะไรไม่บ้างฮะ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่คิดตลอดคือไม่หลุดขำได้ไงวะโอ้ยมันหลุดเยอะผมว่ามันก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่มีสมาธิเราแยกได้ว่าตอนซ้อมอาจจะหลุดขำแต่พอทำงานก็คือทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือก็เข้าคาแรคเตอร์ไปใช่ครับถ้าสมมุติขอสักประโยคจากในเรื่องที่พอจำได้แบบว่าคุยกับกล้องให้สักนิดนึงได้ไหมได้เลยต่อให้ในนรกหรือบนสวรรค์มีคนของตระกูลลีอยู่ฉันจะให้บรรพบุรุษของฉันขังเธอไว้จนกว่าฉันจะตายตกตามเธอไปอันนี้เป็นประโยคนะอยู่ใน EP 5วันนี้ EP 5ปล่อยไปแล้วคือคนเขียนบทเขาคิดอะไรอยู่คืออันนี้ก็สงสัยตลอดผมว่าซีนประโยคซีนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเห็นกันแล้วล่ะมันเป็นซีนที่ตลกที่สุดเลยตอนถ่ายคือโอ้โหหลุดขำมันฮาเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าดีคือมันก็เป็นรสชาติใหม่ๆของซีรีส์เหมือนกันรู้สึกว่าดีมันดูแบบสนุกครับผมว่ามันน่าจะเป็นฟีลกู๊ดแหละมันยิ่งเป็นช่วงเนี้ยหน้าหนาวเป็นช่วงเดือนคริสต์มาสปีใหม่ก็เลยซีรีส์น่าจะเป็นความสุขให้ใครหลายๆคนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระหว่างที่ช่วงซีรีส์ออนมาเนาะมีก็พี่เข้าไปส่องแบบXอะไรเงี้ยมีคนนึงเขาแบบทวีตไว้ว่าถึงในเรื่องเนี่ยคุณทีจะเบียวๆแปลกๆแต่ตัวจริงปังปอนนี่วัสดุแฟนหนุ่มเลยกล้องสดเสื้อยับผมไม่เซ็ตยังไงให้หล่อขนาดนี้ถ้าเจอแบบนี้สมัยเรียนเนี่ยเขาบอกเขาคงขอเรียนซ้ำอันนี้ก็มีคนแบบไหนถึงแบบที่บ้านเลยคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตง่ายๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบถมอะไรเยอะให้ตัวเราเองยกเว้นการออกไปทำงานคือผมแค่รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าแบบดูแบบผมไม่เซตดูอะไรเงี้ยดูผมแค่รู้สึกว่าเราก็เป็นแค่บุคคลคนหนึ่งใช่ที่ทำหน้าที่อยู่ในวงการบันเทิงเป็นบุคคลสาธารณะเข้าใจว่าการไปสถานที่บางที่อาจจะต้องดูดีหน่อยก็คือเป็นการให้เกียรติสถานที่นั้นแต่ว่าในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของผมการที่ผมกลับไปเรียนหนังสือจากที่ดรอปไว้ไปมหาลัยหรือการไปกินข้าวกับที่บ้านผมก็ยังเป็นผมเวลาผมอยู่กับที่บ้านผมก็คือปอนผมไม่ใช่ปอนณราวิทย์ที่อยู่ในสถานที่ทำงานมันเป็นเวลาของผมรู้สึกว่าก็เป็นตัวเองอยากแบบชิลๆอยากไปกินข้าวกับคุณแม่อยากจะอยู่แบบที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องภาพลักษณ์ตัวเองมันก็จะมีในโหมดนั้นบ้างใช่ครับคือแค่รู้สึกว่าแต่เราก็มีอินเนอร์นี้ในใจว่าอยู่กับคุณแม่เราก็เป็นเราแต่ว่าสมมติถ้าถึงเวลาที่เราต้องทำงานปรับลุคตัวเองเราทำได้อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่สะท้อนว่าไม่ว่าจะลุคไหนก็มีแฟนๆชื่นชอบนะซึ่งจริงๆก็เหมือนในบางทีที่ปอนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมุมกล้องนี้เราดูไม่ดีหรือเปล่าสำหรับเราอาจจะดูไม่ดีแต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมุมนี้ก็หล่ออีกแบบนึงผมว่ามันคือเรื่องแบบเรื่อง beauty standard พวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่แบบอยู่มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเป็นเรื่องปัจเจกใช่ครับเป็นเรื่องปัจเจกเลยใช่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครในโลกนี้ที่อาจจะเป็นนักแสดงหรือไม่ใช่นักแสดงเป็นคนธรรมดา
ทุกคนน่ะผมว่าเป็นเสน่ห์หรือเป็นสเปคของสักคนบนโลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคฮะอันนี้ขอเข้าเรื่องที่อาจจะไม่รู้ว่ายังไงบ้างนะแต่ว่าคือปอนบอกว่าไม่ชอบตัวเองเวลาที่แคร์คนอื่นมากไปอ๋อใช่ครับใช่รวมถึงอันนี้เขียนว่าสิ่งที่อยากเลิกคืออารมณ์ร้อนแสดงว่า2สิ่งเนี้ยน่าจะแบบมันเชื่อมกันอยากให้มันมีความเชื่อกันคือผมเป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเองเราแค่รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงไงแต่ส่วนตัวเราเป็นคนโกรธง่ายหายไวผมว่าผมเป็นคนใจดีนะผมว่าคืออันนี้ก็กล้าพูดแหละว่าเราไม่เคยคิดร้ายกับใครยกเว้นคนที่มาทำให้เรารู้สึกไม่ดีก่อนแต่เราก็ไม่อยากจะไปจัดเขาว่าเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกแคร์คนอื่นไงอย่างสมมุติคนเนี้ยแย่กับเรามากเลยเรารู้ว่าต่อให้เราจะทำให้ตายยังไงเจตนาเขาไม่มีทางดีกับเราแต่เรารู้สึกอยากจะทำให้เขายอมรับเราแล้วก็เข้าใจเราจริงๆว่าแบบทำไมถึงไม่ชอบเราเราทำอะไรไม่ดีหรอเราทำผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยทั้งกับคนรอบตัวแต่คนรอบตัวไม่ค่อยมีคนไม่ชอบผมหรอกมั้งอันนี้ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่คิดร้ายกับใครยกเว้นคนนั้นจะคิดร้ายกับผมก่อนผมก็อาจจะไม่ยุ่งกับเขาแต่ว่าผมก็จะพยายามในใจลึกๆว่าอยากทำให้เขายอมรับใช่ครับแต่ว่าที่รู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองเวลานั้นเพราะว่าบางทีต่อให้เราพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดีเนาะใช่ครับใช่ซึ่งเหมือนกับเราจะไปพยายามทำเพื่อให้คนที่เขาไม่ชอบเรามาชอบเราทำไมโดยที่ยังมีคนอีกมากมายที่เขาพร้อมซัพพอร์ตและอยู่ข้างๆเราอยู่อะไรแบบเนี้ยใช่ครับเข้าใจมากคือมันบางทีมันเป็นอะไรที่ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามว่าเราทำอะไรไม่ดีไปนะเราไม่ดีพอเหรอเราทำอะไรผิดใช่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 ทีนี้มันก็จะมาเชื่อมกับอารมณ์ร้อนเป็นคนทำอะไรแล้วแบบไม่ได้ดั่งใจแล้วจะหงุดหงิดก็คือเป็นคุณทีใช่พี่เหมือนกับทุกอย่างมันต้องแบบเป็น perfectionist นิดนึงครับรู้สึกแบบถ้าอันนี้มันคิดอันนี้แล้วแล้วมันไม่ได้สักทีวะหงุดหงิดแล้วอารมณ์ร้อนแล้วคือทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นด้วยแต่กับคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้เป็นมากแต่จะเป็นกับตัวเองผมเป็นคนเหมือนแบบคิดหลายอย่างมากวันนึงในการใช้ชีวิตผมคิดหลายอย่างมากเลยว่าผมอยากทำหลายอย่างอย่างที่บอกว่าทำไมวันนึงมันมีแค่24ชั่วโมงวะบางทีผมทำอะไรไม่ทันผมหงุดหงิดแต่เรื่องเราเป็นคนขี้เกียจนะเป็นคนขี้เกียจที่อยากทำหลายๆอย่างให้มันได้ภายในวันนึงโอเคคือพอเราขี้เกียจเราก็เลยอยากทำให้มันเรียบร้อยในวันนี้เพราะทำไม่เสร็จก็ต้องไปใช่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 เป็นคนขี้เกียจมากๆเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละพอมันทำอะไรไม่เสร็จหรือไม่ได้ดั่งใจหรือแบบไม่ตรงเวลาจะลมเสียแล้วพอมันไม่เสร็จมันจะลนก่อนมันจะเริ่มจากโอ้ยทำไมมันถึงยังไม่เสร็จสักทีวะทำไมมันถึงแบบยังแบบไม่ได้สักทีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหงุดหงิดอารมณ์ร้อนแต่อารมณ์ร้อนพวกนี้ผมว่ามันไม่ดีไงมันคือมันต้องจัดการตัวเองบางทีแบบสมมุติเรามีเรื่องหนักใจหรือมีเรื่องที่เราต้องทำแต่ดันอารมณ์ไม่ดีแล้วต้องไปทำงานกลัวมากว่าจะจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วจะไปทำหน้าเหวี่ยงใส่คนอื่นที่ผมบอกไงแล้วเข้าใจมันก็เลยเชื่อมกับการที่เราแคร์คนอื่นมากเลยว่าทำไมเราถึงต้องอดทนกับสิ่งที่เรารู้สึกแย่อยู่เพื่อที่จะให้คนอื่นรู้สึกดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าบางทีบางคนมันอาจจะหงุดหงิดแล้วก็น่าออกไปเลยก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าผมแคร์คนอื่นไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราหงุดหงิดแล้วเราจะต้องไปทำหน้าเหวี่ยงใส่เขาอะไรแบบเนี้ยครับใช่แต่พี่ฟังแล้วพี่รีเลทมากทั้งเรื่องที่แบบว่ามันไม่เป็นไปตามแพลนมันไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยพี่ก็หงุดหงิดแล้วบางทีหมายถึงว่าพอเวลาผ่านไปแล้วเรามาย้อนคิดเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆมันปัญหาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นปัญหาไม่ได้ใหญ่แต่อารมณ์ชั่ววูบใช่บางทีหงุดหงิดปุ๊บถ้าเกิดดันไปหงุดหงิดใส่คนรอบตัวโดยไม่ได้ตั้งใจอาจจะกลับมาแล้วเสียใจทีหลังก็ได้ว่าไม่น่าทำเลยอะไรแบบนี้แล้วบางทีมันช่วงหงุดหงิดบางทีปากมันไวด้วยบางทีปากไวบางทีแบบเข้าใจมากเลยพูดไปเรื่อยแล้วอะไรอย่างงี้อะไรแล้วก็บางทีก็ผ่านไปก็ไปขอโทษเขาทีหลังใช่ครับใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากเลิกให้ได้เนาะใช่เคยเป็นกับน้องชายเหมือนกันที่บอกรู้สึกแย่มากมีวันนึงเหนื่อยมากน้องชายอยากซ่อมคอมพิวเตอร์ยิ่งเหนื่อยอยู่เพิ่งจบคอนเสิร์ตแฟนมีตมาโทรมาแต่เช้าเลยเหนื่อยมากหงุดหงิดเผลอว่าไปดุไปแรงมากเลยแล้วก็กดตัดสายไปพอมันวางสายไปไม่ถึง5 นาทีรู้สึกผิดรู้สึกแบบโอ้โหแบบรู้สึกแย่มากเลยพี่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันชั่ววูบจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยโทรกลับไปขอโทษ
แต่เราก็กำลังเหนื่อยอยู่จริงๆแหละใช่กำลังเหนื่อยอยู่จริงๆแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจไงรู้สึกแย่รู้สึกผิดแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะดุเลยหรือจะว่าเลยแต่มันแค่อย่างที่บอกอารมณ์ร้อนชั่ววูบบางทีคนเรามันใช้อารมณ์นำพาไม่ดีหรอกถูกไหมล่ะครับใช่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เรียกว่าใจเย็นลงหงุดหงิดน้อยลงเนาะครับโอเคเรื่องท้ายๆที่อยากชวนบอลคุยนะครับก็คือเราคุยกันมาหลายเรื่องวันนี้เรื่องนึงที่อาจจะต้องคุยนิดนึงก็คือเรื่องวง Jasper ใช่ไหมครับผมจริงๆก็มีแฟนๆถามเหมือนกันว่าจะมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันอีกไหมหรือว่าแต่ละคนคือเพราะแต่ละคนน่าจะคิวเยอะมากๆอะไรเงี้ยเนี่ยเทปนี้ปล่อยไปเพลง3ปล่อยละจริงๆวันเนี้ยที่ผมคุยกับพี่คือวันที่เขาน่าจะปล่อยเป็นตัวแบบรูปภาพของเพลงใหม่ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ Jasper มันเหมือนเป็นการสานความฝันของผมและเพื่อนๆอีก3คนทั้งซันต้าจุงแล้วก็พี่อู๋ทั้ง4คนมารวมตัวกันได้มันเหมือนเป็นคนที่มีอินสปิเรชันและมีความฝันทางด้านนี้แต่อาจจะไปไม่ถึงในวันนั้นใช่เพราะแต่ละคนคือเคยผ่านเรื่องเกี่ยวกับการออดิชั่นหรือการที่เคยพยายามทำและผิดหวังมาทั้งนั้นเลยมันผมแต่ถึงแม้มันไม่ได้ในวันนั้นก็ไม่เป็นไรเราเลยเอาสิ่งนั้นมารวมในโปรเจกต์นี้จนมันเกิดการเป็นวงบอยแบนด์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็น Jasper อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คิวยากครับเพราะว่า แต่ละคนก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราก็ไม่ลืมในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบไงเราอาจจะแยกย้ายกันไปทำงานกับพาร์ทเนอร์หรือไปรับงานของตัวเองก่อนแต่สุดท้ายมันจะมีเวลาที่ทำให้วงของเราได้กลับมารวมกันแน่นอนใช่ครับก็คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากทำแหละแต่ว่าในเวลาปกติก็อาจจะต้องแยกย้ายไปทำงานใช่ครับเราต้องเรียง priority ว่าสิ่งไหนสำคัญก่อนใช่แต่เราก็ไม่ได้ลืมสิ่งนี้คือสิ่งนี้เหมือนเป็นทีมแบบอเวนเจอร์เนาะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่ละคนก็ต้องไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองใช่ครับใช่พอถึงเวลาค่อยกลับมารวมตัวอะไรแบบนี้ค่อยมารวมทีมกันใช่ครับใช่ซึ่งแต่ว่าเชื่อว่าจริงๆก็ยังมีแฟนๆรออยู่อันนี้คือเขาก็ฝากมาบอกเนาะแต่แล้วก็อีกอันนึงที่มีคนถามมาก็คือเขาอยากรู้ว่าตัวปอนเองกับแบ่งเวลายังไงเพราะว่าก็มีช่วงที่เรียนด้วยเนาะทำงานด้วยแล้วก็มีช่วงที่ก็ไปทำธุรกิจด้วยอีกครับจัดการเวลายังไงโอ้โหแบบไม่เนี่ยที่ช่วงนี้แบบไม่รู้เหมือนกันทำได้ไงเลข2มารู้สึกว่ามันถ้าเกิดพูดตรงๆนะถ้าเกิดพูดแบบตามความรู้สึกดิฟจริงๆนะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเราถึงรับผิดชอบเยอะขนาดนี้ในวัยเลข2วะอะไรเงี้ยเพราะเคยคุยกับเพื่อนบางคนเขายังแบบไม่เข้าใจในสิ่งนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยนอกวงการอะไรเงี้ยครับใช่ผมรู้สึกว่าแต่มันเป็นสิ่งที่ดี อย่างน้อยผมอย่างที่ผมบอกผมจัดการความรู้สึกตัวเองในวันที่ผมรู้สึกว่ามันหลายอย่างอ่ะมันอัดเข้ามาจนทำให้เราหงุดหงิดไงอย่างที่บอกว่าพอมันเยอะมากต้องเรียนต้องอยู่อย่างหงุดหงิดสุดท้ายแล้วผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ก้าวผ่านไปได้มันเหมือนกับในวันที่เราต้องรู้สึกแย่เราต้องหาอะไรดีๆ mindset ดีๆเข้ามาให้เรารู้สึกดีขึ้นให้เร็วที่สุดนะในสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าก็ถ้าเราเหนื่อยวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะสบายในวันข้างหน้าแน่นอนผมเชื่อว่าคำนี้มันจริงมากๆที่เวลาผู้ใหญ่สอนอะเราลำบากวันเนี้ยก็วันนี้เรายังมีแรงวันนี้เรายังมีแรงถ้าเราพลาดโอกาสตรงนี้ไปเราจะกลับมาทำอีกได้เมื่อไหร่ไม่มีทางกลับมาทำอีกได้ครับเพราะว่าในวัยเลข2อะเรามีแค่ครั้งเดียวในชีวิตไงในวันที่เราแข็งแรงในวันที่เราแบบต้องทำหลายอย่างอ่ะมันคือการพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถผ่านเรื่องโหดร้ายพวกนี้ไปได้หรือเปล่าถ้ามันผ่านไปได้แสดงว่าเรามีภูมิคุ้มกันใช่ครับใช่แล้วก็วัยเลข3เลข4ก็อาจจะสบายขึ้นใช่อาจจะมีวิชั่นใหม่อาจจะมีเส้นทางใหม่ในการที่เราต้องไปรับผิดชอบแต่ผมแค่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในวัยนี้โอเคครับอีกอันนึงที่รู้สึกว่าต้องถามเลยก็คือเขาเรียกว่าหลายๆเป้าหมายของปอนที่เราคุยกันมาทั้งรายการวันนี้มันมักจะเป็นเป้าหมายเพื่อคนอื่นว่าอยากซื้อบ้านให้แม่อยากดูแลน้องเพราะว่าน้องไม่เคยได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นเป้าหมายของตัวปอนเองเพื่อตัวปอนเองมีไหมเป้าหมายตัวผมเองผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบมีแพชชั่นผมเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่โชคดีมากครับที่แบบที่เราทำงานตรงเนี้ยกับภูวินก่อนเป็นพาร์ทเนอร์โชคดีมากที่ภูวินเหมือนกับผมตรงนี้คือเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยๆเป็นคนไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆตลอดเวลาในการทำงานด้วยกันมาเลยสามารถทำให้เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆด้วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าผมชอบแบบไม่ชอบแบบนอนอยู่เฉยๆแล้วแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีกับชีวิตเลยมันรู้สึกแบบมันไร้เป้าหมายไปหน่อยมันน่าเบื่อผมเป็นคนชอบอะไรที่แบบมีความท้าทายอะไรใหม่ๆอะไรที่มันแบบไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้ชอบมากตื่นเต้นอยากทำแต่ว่าโอเคคนที่ enjoy กับชีวิตที่หมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะก็เป็นเรื่องน่ายินดีเหมือนกันก็เป็นความสุขของเขาเนาะแต่ว่าตัวปอนเองมีความสุขกับการลองอะไรใหม่ๆใช่ๆๆซึ่งถ้าถามณวันนี้เลยมีอะไรที่อยากไปลองหรือว่าเป็นแพชชั่นใหม่ของปอนบ้างตอนนี้
มันจะดูเป็นธรรมะไปบ่คือแพชชั่นคือแพชชั่นใหม่ของผมคือผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นคนสงบสุขไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันอาจจะเป็นคนสงบสุขคือผมรู้สึกว่าผมอยากมี mindset ที่ดีตลอดเวลาเป็นแพชชั่นผมผมรู้สึกว่าบางทีการตั้งแพชชั่นมากเกินไปอ่ะแล้วเราไม่ได้แบบแพชชั่นอ่ะมันเสียใจผ่านมาเยอะมากทั้งในเรื่องการออดิชั่นเกาหลีที่เกือบได้แล้วแต่ว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่หรือแบบต้องทิ้งตรงนั้นไปเสียใจมากร้องไห้เศร้ามากคาดหวังว่าเราจะต้องได้สิ่งนี้ต้องประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ไม่ได้เสียใจมากผมเลยเปลี่ยนพวกนั้นไปเป็นความอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเป็นแพชชั่นmanifest หรือยังไงมันเป็นเหมือนการความคิดที่แบบมันเป็นเหมือนการที่ต้องมีความคิดที่มันบวกแล้วแบบดีตลอดเวลาอะไรเงี้ยอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่โอเคถ้ากลับไปเรื่องนั้นก็คือคำที่ปอนบอกอะไรก็คือคาดหวังได้แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยครับส่วนเรื่องนี้ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็คือเหมือนอยากมีความมั่นคงทางอารมณ์เนาะอยากปล่อยวางได้อะไรอย่างงี้เนาะที่อยากมี mindset ที่ดีอยากเป็นคนดีเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราคิดดีทำดีแล้วหวังดีกับคนอื่นอะตัวเราเองก็จะดีขึ้นไปตามในสิ่งที่เราคิดด้วยอธิบายไม่ถูกคือมันบางคนจะงงนะเกี่ยวกันยังไงวะสมมติผมรู้สึกว่าผมเป็นคุณทีสมมติมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากแต่เรามี mindset ที่แย่ๆก็คือว่าทำไมต้องทำอันเนี้ยไม่อยากทำรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ดีแล้วดีทุกวันนี้ทำไมต้องยังทำอีกเราก็จะเสียโอกาสแล้วก็เสียความเป็นคนที่แบบดูเป็นคนดีไปด้วยอ่ะแต่ถ้าเราคิดว่าวันนี้เราได้สิ่งนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ้าคุณทีเป็นความสุขให้กับคนอื่นแล้วเราพร้อมที่จะมีความสุขตรงเนี้ยให้กับคนอื่นพร้อมกับคุณทีหรืออะไรพวกเนี้ยมันมีแต่สิ่งดีๆครับคนรอบตัวหรือแบบใครๆก็อยากจะคุยกับเราหรืออยากจะแบบหรือได้สิ่งดีๆได้อารมณ์ดีๆกลับไปด้วยใช่เพราะเรามี mindset ที่ดีไงแต่ถ้าเรา mindset แย่ทุกอย่างจะแย่หมดเลยจริงๆเรารู้สึกร้อนรนไม่สงบรู้สึกแบบจิตใจเรามันว้าวุ่นตลอดเวลามันแย่สำหรับผมนะแต่โอเคมันถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ามีบางวันที่ทำไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรเนาะมันคงมีวันที่เราเหนื่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมีถ้ามีวันนั้นผมไม่ออกไปเจอใครเลยเขาเรียกว่าพลังหมดแต่เข้าใจมากมันอย่างน้อยถ้าเรามี mindset ที่ดีก่อนมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดแล้วอ่ะใช่ครับใช่ใช่ซึ่งเมื่อกี้ก็พูดถึงภูวินอยู่บ้างเนาะในนี้ก็เขียนว่าคนนึงที่ต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณที่บ้านเนี่ยขอบคุณไปแล้วพาร์ทเนอร์เนาะครับใช่อยากรู้ว่าคนเนี้ยเขาส่งผลต่อวัย20ของปอนยังไงมันเขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตการทำงานของผมเลยอย่างที่ผมบอกว่าชีวิตก่อนหน้านี้ผมค่อนข้างลำบากมากๆแน่นอนว่าเราอยากเป็นศิลปินอยากเป็นบอยกรุ๊ปแต่ว่าสุดท้ายเราไม่ชอบทำงานคนเดียวมันเป็นเหมือนการที่สปอตไลท์มันอยู่ที่กูคนเดียวแล้วอะทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยจนวันที่เราได้เล่นซีดีด้วยกันเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือในวันนั้นมันก็ไม่เข้ากันหรอกถ้าพูดตรงๆมันก็ไม่เข้ากันหรอกเพราะว่าเราก็ทำงานกันเลยแล้วก็ไม่ได้แบบมีการละลายพฤติกรรมมาก่อนหรือการที่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำให้มีการปรับกันในหลายๆเรื่องกว่าจะละลายพฤติกรรมกันได้ออกไปใช้ชีวิตที่มันมีความสุขในด้านอื่นที่ไม่ใช่ด้านการทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลานานมากแต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกท้อไปแล้วก็ได้อาจจะรู้สึกท้อแล้วก็ยอมแพ้แล้วแบบมันปรับยากจังอ่ะมันเหนื่อยแล้วอ่ะเราเส้นทางการทำงานเราอาจจะต้องหยุดแค่นี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือผมว่าผมไม่ใช่คนที่ดีที่สุดอย่างน้อยผมอาจจะมีในสิ่งที่ผมผิดพลาดหรือทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกไม่ดีบ้างแน่นอนมันมีอยู่แล้วแต่ผมแค่รู้สึกอยากขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจนมาแบบจนถึงวันนี้ที่มันเติบโตมาด้วยกันเป็นจุดที่ผมว่าในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราสองคนในตอนนี้แล้วกันเพราะในวันนั้นเราเด็กวันนั้นก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะท้อแต่ว่าภูวินเลือกที่จะอยู่ต่อมาเรื่อยๆคือวันนั้นภูวินก็คงไม่ได้รู้อยู่แล้วว่าในอนาคตอ่ะจะมาถึงตรงนี้มันไม่มีใครรู้หรอกพี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคนนึงที่ยอมจับมือแล้วก็สู้กันมาจนถึงวันนี้อะไรแบบนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งครับมันผ่านช่วงเวลามาเนาะแล้วก็มันต้องใช้ความไม่ยอมแพ้ความอดทนทั้งคู่เลยเนาะครับมันเป็นความอดทนที่ต้องเข้าใจกันมากๆและการให้เกียรติผมจะพูดทุกที่เวลาที่แบบทำงานว่าแบบการให้เกียรติคนรอบตัวมันสำคัญมากแล้วยิ่งเป็นพาร์ทเนอร์ในการทำงานเราต้องยิ่งให้เกียรติเขาใช่มันอาจจะมีแฟนคลับแบบฟีลแบบเล่นกับเราว่าแบบว่า
ทำไมถึงแบบไม่ชอบอะไรวะเขาเรียกว่าแตะตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแซวสนุกอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่การไม่กล้าแตะตัวนะครับมันคือการที่เรารู้สึกว่าผมให้เกียรติดีกว่าคือพวกคู่เราจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยชอบพูดความในใจกันเยอะแต่เราจะพูดปีละครั้งที่เหมือนกับมีโอกาสได้คุยรีแคปซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมโคตรชอบเลยและมีความสุขมากในการที่ได้รีแคปกันทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าขนาดน้องชายผมแท้ๆหรือแม่ผมอะยังไม่ชอบให้ผมแบบไปชอบไปกอดหรือไปอะไรเงี้ยโอ้ยิ่งน้องชายผมต่อให้เราจะรักกันมากอะไม่ชอบให้ผมกอดนะไม่ชอบให้ผมแตะตัวด้วยไม่ค่อยสกินชิปใช่แล้วบวกกับว่าอย่างคู่เรารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาในการที่ภูวินจะเป็นคนที่ดังทุกคนจะรู้อยู่แล้วในสัมภาษณ์ว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบติดสกินชิปเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้เกียรติเขาในด้านนี้ให้รู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ไม่ฝืนในสิ่งที่แต่ละอย่างที่จะทำอะไรแบบนี้มากกว่ามันวันนี้ก็สะท้อนว่ามันอาศัยความเข้าใจกันจริงๆใช่ผมแบบไม่ใช่แบบไม่กล้านะอะไรอย่างนี้เพราะจริงๆผมในการที่ผมจะแตะตัวกันอ่ะไม่มีใครว่าใครหรอกครับถูกป่ะมันก็เป็นแค่เรื่องแบบเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากให้เกียรติพาร์ทเนอร์ผมเฉยๆอะไรแบบเนี้ยครับโอเคครับคำถามสุดท้ายครับปอนคิดว่าสำหรับปอนแล้วสิ่งที่ทำให้รู้สึกภูมิใจที่สุดณวันนี้คืออะไรในวัยกำลังจะ25ตอน24เนาะเรื่องที่ปอนภูมิใจที่สุดเลยในตัวเองจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องภูมิใจอะไรที่มันเป็นแบบเป็นเรื่อง specific นะว่าเป็นผลงานไหนหรือเป็นอะไรเพราะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความภูมิใจทุกอย่างในผลงานที่เราเคยทำมาแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็คงจะต้องก็ภูมิใจในตัวเองแหละพูดตรงๆเราแค่รู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้หาตัวเองเจอหรือเรายังคงแบบอยู่แต่กับอะไรเดิมๆที่มันแบบน่าเบื่อหรือไม่ปรับปรุงตัวเองอ่ะผมก็คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกผมคงอาจจะไปขอพี่ถาคืนสัญญาแล้วไม่ทำต่อแล้วก็ได้ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่าผมยังคงสู้ต่อโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะดีขึ้นกว่านี้เราจะแย่ลงแต่เรารู้สึกว่าไม่เคยยอมแพ้ครับใช่สิ่งนี้มากกว่าในการแค่ไม่ยอมแพ้เนี่ยมันก็น่าภูมิใจมากแล้วเนาะจริงพี่คนเราจะชอบยอมแพ้ก่อนพอมันท้อไงมันเข้าใจแหละคนเรามันแบบเราไม่ได้รู้อนาคตอ่ะบางทีอนาคตบางทีเป้าหมายจะอยู่ตรงนี้ได้แต่มายอมแพ้ตรงเนี้ยมันเสียดายนะมันมีเยอะมากพี่เพื่อนผมคนรอบตัวคือมันมีให้เห็นจริงๆอ่ะแต่มันก็พูดยากอย่างบางทีเพราะเราไม่รู้ไงยอมแพ้แล้วไปเริ่มสิ่งใหม่อาจจะดีก็ได้ใช่ครับใช่แต่ว่าวันนี้มีข้อความให้กำลังใจปอนมาสั้นๆครับผมพอเราไปทำให้เขาแบบพิมพ์มายาวๆแล้วแต่เขาบอกเขาเขินมากเขาบอกมาว่าถึงปอนนราวิทย์ศิลปินและนักแสดงที่น่ารักและเบียวที่สุดของฉันขอให้อ้อมกอดของเธอมันกว้างขึ้นเรื่อยๆกว้างพอที่จะแบกรับความรักของพวกเราที่มากขึ้นเหมือนกันนะอันนี้แฟนคลับใช่ไหมใช่ใช่อ๋อแฟนคลับก็เบียวเหมือนกันแต่น่ารักก็นิดนึงเนาะขอแต่น่ารักจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งคนรอบตัวเราแหละทีมงานทุกคนผมเป็นคนซีเรียสมากกับการแบบทำอะไรเสร็จแล้วต้องขอบคุณทุกคนนะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงานทุกคนทุกอย่างเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนพวกนี้ทั้งทีมงานเบื้องหลังแฟนคลับผู้ใหญ่มันคือทุกอย่างมันคล้องจองกันมากๆเลยเพราะว่าสำหรับผมนะผู้ใหญ่คือโอกาสทีมงานเหมือนเป็นมือที่คอยดึงเราขึ้นเพราะเรามีทีมงานในคอยช่วยส่วนแฟนคลับเป็นเหมือนสระน้ำเป็นเหมือนแบบเวลาเราเล่นสวนน้ำอ่ะเรากำลังลงมันตื่นเต้นแต่พอเราลงมาถึงแล้วเรารู้สึกมีความสุขมากๆเหมือนกับเราเป็นสระน้ำกว้างๆที่เหมือนคนแบบพร้อมให้ความสุขเราอยู่เพราะเราลงมาถึงจากการเล่นสไลเดอร์เรามีความสุขอะไรแบบนี้ครับใช่ดีมากเลยครับแล้วก็ต้องยังไงดีคือฟังมาถึงตรงนี้ปอรู้สึกว่าสิ่งนึงที่รู้สึกได้เลยนะคือปอนดูเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากผมเป็นคนตรงๆครับแต่เป็นคนขี้เกรงใจมากเหมือนกันวันนี้รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่ตอบบางคนอาจจะไม่กล้าตอบอย่างนี้ก็ได้นะสมมติบางคนเขาอาจจะไม่กล้าบอกว่าในยุคนึงเขาเคยห่วงว่ามุมนี้เขาจะดูโอเคไหมแต่วันนี้หลายๆอย่างที่ปอนตอบมันตรงไปตรงมามันจริงใจมากเลยแบบขอบคุณมากๆจริงครับที่แบบให้เกียรติกับรายการเนาะต้องขอบคุณพี่มากเหมือนกันที่เชิญผมมาแล้วได้คุยกันดีใจมากวันนี้สนุกมากแล้วก็ก่อนจากกันก็ขออวยพรเล็กๆน้อยๆแล้วกันปอนก็ขอให้ปอนบอกว่าลำบากวันนี้สบายวันหน้าก็ขอให้ปอนมีวันหน้าที่สบายมีขึ้นมีลงแต่ถ้าลงก็ลงไม่แรงเกินขอให้
ในนี้ไม่รู้เขียนคืออยากไปหรือเปล่าอยากไปดูแสงเหนือถ้าอยากขอให้ได้ไปขอให้ได้ดูก้านกล้วยภาค3โอ้ยขอบคุณครับครับแล้วก็นั่นแหละครับขอให้แฮปปี้กับทุกๆอย่างนะครับปอนแล้วก็สุดท้ายธรรมเนียมของเราเดี๋ยวเราจะให้ปอนเนี่ยมองกล้องแล้วก็พูดถึงส่งข้อความถึงตัวเองในช่วงวัย30ก็คืออีก10 ปีข้างหน้าตอนนี้ปอน24เนาะ24อีก6 ปี6-7 ปีตอนนั้นในช่วงวัย30อยากให้กำลังใจอยากเตือนหรือว่าอยากพูดอะไรถ้าได้หมดเลยครับครับผมก็ถึงตัวเองในวัย30แล้วกันเนาะอีก7 ปีข้างหน้าถ้าเกิดได้กลับมาดูคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณแล้วกันตัวเองในวัยนั้นที่ในช่วงชีวิตหลังจากนี้จะต้องเจออะไรอีกมากมายก็อยากจะขอบคุณตัวเองในวันนั้นที่ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็คอยแบบสู้กับทุกๆเรื่องมาจนมีสิ่งที่อยากจะมีในวันนั้นแล้วก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆนะจ๊ะ